ไหวคนนั้นน่ะมาว่าหรือเปล่ามี2 มือมีอะไรป่ะเดี๋ยวพี่ให้น้ำเป็นแล้วเดี๋ยวแปะแล้วเซ็นตรงนี้เดี๋ยวผมเซ็นนี่พวกเราคำสั่งเดี๋ยวไม่ต้องที่ถอนไม่ได้7 พฤศจิกายนให้ถ่ายไว้เดี๋ยวเอาที่ร้านเอาคาแล้วกันกินไปเชิญจับนี่ไม่ต้องรีบจะสั่นเลยมึงทำไมมือสั่นเขาเป็นงั้นแหละครับนั่นอีกอีกนึงเฮ้ยพูดเหรอไปเต่าด้วยเลยเนี่ยเลยรอบตัวรัฐบาลตั้งนายกสนธยามาเพื่อแก้ปัญหาของเมืองพัทยาปัญหาน้ำท่วมก็เป็นปัญหาหนึ่งที่เมืองพัทยาประสบอยู่ทีนี้ที่ดินแปลงนี้เป็นปากคลองนกยางแต่ถูกผู้บุกรุกถมที่ดินนะแล้วก็สร้างอาคารโดยไม่รับอนุญาตเป็นเวลา20 ปีมาแล้วถึงเวลาที่จะต้องคืนที่ดินแปลงนี้ให้กับประชาชนเสียทีแล้วเมืองพัทยาก็จะได้ระบายน้ำจากคลองนกยางให้มาลงสู่ทะเลได้นะครับนอกจากที่ดินแปลงนี้แล้วที่ดินที่เหนือวัดทั้งหมดซึ่งมีประชาชนอยู่ประมาณ115 รายเมืองพัทยาอาจจะหาวิธีเยียวยาประชาชนแต่ที่แน่ๆก็คือเราต้องเอาที่ดินคืนมาให้เป็นคลองเพื่อระบายน้ำลงทะเลให้ได้ครับการดำเนินการในวันนี้เราลงมาดำเนินการในด้านไหนบ้างคะวันนี้เรามาปิดหมายตามพรบควบคุมอาคารเพื่อให้เจ้าของอาคารรื้อถอนไปนะครับแล้วก็ให้สำนักงานที่ดินจังหวัดชลบุรีมาชี้แนวเขตที่เป็นที่ดินที่สาธารณะซึ่งประมาณ11 ไร่นะครับให้ชัดเจนหลังจากนั้นเมืองพัทยาก็จะมาล้อมรั้วปากเขตเป็นที่ดินสาธารณะประชาชนใช้ร่วมกันครับวันนี้มาปิดหมายทั้งหมดกี่อาคารนะคะ2 อาคารอาคารหลังนี้อยู่บนที่สาธารณะทั้งอาคารส่วนหลังโน้นอยู่เป็นที่ที่มีโฉนดแต่ว่าระยะแนวร่นตามพรบควบคุมอาคารไม่ได้การดำเนินการหลังจากนี้ถ้าหากพบคำสั่งแล้วเราจะมีการดำเนินการยังไงต่อไปคะถ้ายังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็จะออกหมายอีกหมายหนึ่งห้ามใช้อาคารไปถ้าฝ่าฝืนเราก็จะดำเนินคดีทุกขั้นตอนนะครับพร้อมรื้อไหมคะเราพร้อมรื้อครบเวลาแล้วเราก็พร้อมรื้อใช้เวลานานไหมครับคิดว่า35 วันจะมีหลังจากปิดหมายอันนี้เป็นส่วนต้นเหตุที่ทำให้น้ำท่วมคลองนกยางเกือบทั้งหมดถูกปิดกั้นอยู่ไม่ใช่เฉพาะที่นี้แปลงเดียวที่นี่แปลงนี้ที่แปลงนี้ถ้าดูภาพถ่ายทางอากาศ2496จะเห็นว่าเป็นปากคลองไม่ใช่อยู่สภาพนี้เพิ่งมาเกิดทีหลังครับ DSI รับเป็นคดีพิเศษหรือยังครับยังไม่ได้ทำเรื่องไปเพียงแต่เขามาหาข้อมูลจริงๆข้อมูลส่วนหนึ่งเราก็ได้จากเจ้าหน้าที่ DSI ที่เคยลงมาทำไว้แล้วครับ